ท่ามกลางความมืดมิดของห้วงอวกาศมีความลับหนึ่งที่ซ่อนตัวอยู่หลังความงดงามของเกลียวคลื่นดาราจักรนี่คือเรื่องราวของกาแล็กซีน้ำวน M51 กาแล็กซีแห่งแรกที่มนุษย์นั้นระบุได้ว่ามีโครงสร้างเป็นรูปก้นหอยซึ่งตั้งอยู่ห่างจากโลกด้วยระยะห่างกว่า 28 ล้านปีแสงกาแล็กซีน้ำวนไม่ใช่เพียงวัตถุท้องฟ้าที่สวยงามจนถูกเรียกว่าเป็นอัญมณีแห่งกาแล็กซีแต่เปรียบเสมือนห้องปฏิบัติการทางดาราศาสตร์ที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของมนุษย์ที่ในคลิปนี้อับดุลไททูบจะพาทุกคนเดินทางข้ามผ่านระยะทาง31ล้านปีแสงไปยังกาแล็กซีน้ำวนต้นแบบในการศึกษาโครงสร้างกาแล็กซีและการก่อตัวของดวงดาวได้ดีที่สุดแห่งหนึ่งครับกาแล็กซีน้ำวนหรือ M51 คือกาแล็กซีแห่งแรกที่ถูกระบุว่ามีโครงสร้างรูปก้นหอยแม้ชาร์ลส์ เมสซีเยจะค้นพบมันตั้งแต่ปี 1773 แต่ในยุคนั้น M51 ถูกมองว่าเป็นเพียงวัตถุที่พร่ามัวหรือเนบิวลาที่ไร้รูปทรงที่ชัดเจนจุดเปลี่ยนสำคัญนั้นเกิดขึ้นเมื่อวิลเลียม พาสันใช้กล้องโทรทัศน์เลวิอาธานแห่งพาสันทาวน์ซึ่งใหญ่ที่สุดในโลกในขณะนั้นสังเกตจนพบโครงสร้างที่ซับซ้อนและเป็นคนแรกที่วาดภาพระบุว่า M51 มีแขนเป็นเกลียววนอย่างชัดเจนซึ่งภาพสเก็ตคลาสสิกนี้กลายเป็นงานศิลปะทางดาราศาสตร์แห่งศตวรรษที่ 19 และถูกสันนิษฐานว่าเป็นแรงบันดาลใจให้ภาพ The Starry Night ของวินเซนต์ แวนโกะหลังการค้นพบนี้ลอร์ดรอสยังพบวัตถุก้นหอยเพิ่มอีก 14 แห่งในเวลาเพียง 5 ปีเช่น M63 หรือกาแล็กซีทานตะวันและ M74 หรือกาแล็กซีปีศาจโดยนักดาราศาสตร์ยุคนั้นเรียกพวกมันว่าเนบิวลาก้นหอยเพราะยังไม่ค้นพบว่ามีกาแล็กซีอื่นที่อยู่เอกเทศนอกทางช้างเผือกจนกระทั่งเอ็ดวิน ฮับเบิลได้พิสูจน์ความจริงเรื่องนี้ในปี 1929 ปัจจุบันกาแล็กซีน้ำวนยังคงเป็นวัตถุยอดนิยมในการศึกษาเพราะแขนก้นหอยที่ลอร์ดรอสค้นพบนั้นเปรียบเสมือนโรงงานผลิตดาวฤกษ์ซึ่งมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการทำความเข้าใจกระบวนการเกิดใหม่ของดวงดาวในจักรวาลด้วยระยะห่างราว 23-31 ล้านปีแสงซึ่งทางดาราศาสตร์ถือว่าไม่ไกลและลักษณะที่หันหน้าเข้าหาโลกทำให้ M51 กลายเป็นห้องปฏิบัติการธรรมชาติที่สมบูรณ์แบบในการศึกษากระบวนการเกิดดาวฤกษ์อย่างละเอียดกาแล็กซีน้ำวนแห่งนี้ได้รับสมญานามว่าโรงงานผลิตดาวฤกษ์เนื่องจากมีกลไกเอื้อต่อการสร้างดาวใหม่จำนวนมากโครงสร้างแขนก้นหอยที่ชัดเจนเปรียบเสมือนเครื่องจักรหลักที่ทำหน้าที่บีบอัดก๊าซไฮโดรเจนให้มีความหนาแน่นสูงจนก๊าซเหล่านั้นยุบตัวด้วยแรงโน้มถ่วงและก่อตัวเป็นกระจุกดาวใหม่เราสามารถสังเกตบริเวณการเกิดดาวได้จากสีชมพูในภาพถ่ายและเห็นกระจุกดาวอายุน้อยเป็นสีน้ำเงินสว่างกระจายอยู่ตามแนวแขนปัจจัยสำคัญที่ทำให้ M51 มีการเกิดดาวรุนแรงกว่ากาแล็กซีทั่วไปคือแรงดึงดูดมหาศาลจาก NGC 5195กาแล็กซีแคระคู่ขนานแรงดึงดูดจากการเฉียดกันของทั้งคู่ช่วยบีบอัดก๊าซในจานของ M51 จนเกิดการระเบิดของการก่อตัวดาวฤกษ์ตามแนวแขนและใจกลางกาแล็กซีอย่างต่อเนื่องนอกจากนี้จากการสังเกตการสมัยใหม่พบว่า M51 มีหมอกของไฮโดรเจนโมเลกุลหนาแน่นกว่าที่คาดโดยก๊าซถึง 50% ไม่ได้รวมตัวกันอยู่อย่างหนาแน่นในเมฆโมเลกุลยักษ์แต่กระจายตัวเป็นหมอกฟุ้งอยู่ทั่วจานกาแล็กซีนำไปสู่ข้อสันนิษฐานว่าแรงดันจากหมอกก๊าซนี้เองคือตัวแปรสำคัญที่กำหนดการยุบตัวลงเป็นดาวฤกษ์ซึ่งเดิมเคยถูกมองว่าเป็นสิ่งที่ไม่สำคัญนักดาราศาสตร์ค้นพบดาวเคราะห์นอกระบบมาแล้วหลายพันดวงแต่เกือบทั้งหมดอยู่ในกาแล็กซีทางช้างเผือกของเราและอยู่ห่างออกไปไม่เกิน 3,000 ปีแสงการจะหาดาวเคราะห์ในกาแล็กซีอื่นที่ห่างไกลออกไปหลายล้านปีแสงนั้นทำได้ยากมากเพราะแสงจากดาวฤกษ์ที่อยู่ไกลขนาดนั้นจะรวมตัวกันจนกลายเป็นจุดเดียวทำให้ไม่สามารถใช้วิธีตรวจวัดการหักเหของแสงแบบปกติได้ทว่าล่าสุดทีมนักวิจัยจาก Harvard and Smithsonian พบสัญญาณสำคัญในกาแล็กซีน้ำวนซึ่งอยู่ห่างออกไปราว 28-31 ล้านปีแสงผ่านข้อมูลจากหอดูดาวรังสี X จันทราโดยพบรังสี X จากระบบดาวคู่ที่ชื่อว่า M51ULS1 ลดลงจนเหลือศูนย์นาน 3 ชั่วโมงก่อนจะกลับมาสว่างอีกครั้งสัญญาณนี้บ่งชี้ว่ามีวัตถุขนาดเท่าดาวเคราะห์เคลื่อนที่ผ่านหน้าแหล่งกำเนิดรังสี X ทำให้ M51ULS1b กลายเป็นผู้สมัครดาวเคราะห์นอกกาแล็กซีดวงแรกที่ถูกค้นพบ
นักดาราศาสตร์ประเมินว่าดาวเคราะห์ดวงนี้มีขนาดใกล้เคียงกับดาวเสาร์โคจรห่างจากดาวนิวตรอนหรือหลุมดำไประยะทาง2เท่าของวงโคจรดาวเสาร์รอบดวงอาทิตย์โดยมีดาวคู่เป็นดาวฤกษ์มวลมหึมาขนาด20เท่าของดวงอาทิตย์ซึ่งหากได้รับการยืนยันนี่คือดาวเคราะห์ที่มีประวัติสมบุกสมบันมากเพราะมันต้องรอดชีวิตจากการระเบิดซูเปอร์โนวาในอดีตและอาจต้องเผชิญกับการระเบิดอีกครั้งจากดาวคู่ที่เหลืออยู่ในอนาคตอย่างไรก็ตามการยืนยันตัวตนของดาวเคราะห์ดวงนี้นั้นยากลำบากเนื่องจากวงโคจรที่กว้างมากทำให้นักดาราศาสตร์คาดว่ามันจะไม่เคลื่อนที่ผ่านหน้าแหล่งกำเนิดรังสี X ให้เห็นอีกเลยในอีก70ปีข้างหน้าซึ่งหมายความว่าเราอาจต้องรอคอยนานหลายทศวรรษเพื่อพิสูจน์การมีอยู่ของมันอย่างเป็นทางการในปี 1992 ดร. ฮอลแลนด์ฟอร์ดรายงานการค้นพบสำคัญจากกล้องโทรทัศน์ฮับเบิลโดยพบเงาสีดำรูปตัว X ตัดผ่านใจกลางที่สว่างไสวของกาแล็กซี M51 เงาดำนี้เกิดจากฝุ่นดูดกลืนแสงโดยจุดตัดของตัว X คือตำแหน่งที่แน่นอนของหลุมดำมวลยิ่งยวดที่มีมวลมหาศาลเท่ากับดวงอาทิตย์ประมาณ1ล้านดวงโครงสร้างตัว X ประกอบด้วย2แถบที่มีที่มาต่างกันแถบที่หนาและมืดที่สุดคาดว่าเป็นวงแหวนฝุ่นรูปโดนัทขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง100ปีแสงซึ่งวางตัวหันด้านข้างมาทางโลกทำหน้าที่เป็นเชื้อเพลิงให้หลุมดำและบดบังจานพอกมูลมวลซึ่งเป็นวัตถุที่โคจรรอบหลุมดำไว้ส่วนแถบที่2ยังคงเป็นปริศนาอาจเป็นจานฝุ่นแผ่นที่2หรือก๊าซที่หมุนวนจนบีบให้รังสีพุ่งออกมาเป็นรูปกรวยแสงคู่ซึ่งดร. ฟอร์ดเปรียบแถบนี้เป็นป้ายเตือนว่าเรายังไม่เข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นใจกลางกาแล็กซีนี้อย่างถ่องแท้การค้นพบนี้ช่วยให้เห็นภาพการทำงานของขุมพลังใจกลางกาแล็กซีได้ชัดเจนขึ้นโดยวงแหวนฝุ่นวางตัวเกือบตั้งฉากกับระนาบกาแล็กซีส่งผลให้อนุภาคที่พุ่งออกมาเข้าปะทะกับก๊าซและฝุ่นในจานกาแล็กซีจนเกิดเป็นโครงสร้างฟองก๊าซที่สว่างไสวปัจจุบันใจกลางของ M51 ถูกจัดว่าเป็นบริเวณที่มีกิจกรรมสูงและมีพลังงานมากกว่าใจกลางทางช้างเผือกหลายเท่าจากการที่หลุมดำกำลังกินสสารในปริมาณมหาศาลกาแล็กซีน้ำวนเป็นหนึ่งในกาแล็กซีที่มีการระเบิดของซูเปอร์โนวาบ่อยครั้งที่สุดโดยช่วงปี 1994 ถึง 2011 พบการระเบิดใหญ่ถึง3ครั้งซึ่งเป็นอัตราที่สูงมากเมื่อเทียบกับกาแล็กซีทางช้างเผือกที่เกิดเฉลี่ยเพียง 1-2 ครั้งในทุกๆ100ปีอัตราการระเบิดที่ถี่ผิดปกตินี้ยังคงเป็นประเด็นที่นักดาราศาสตร์ค้นหาคำตอบในบรรดาการระเบิดทั้งหมดปริศนาดาวฤกษ์สีเหลืองที่ตรวจจับได้เมื่อวันที่31 พฤษภาคมปี 2011 คือครั้งที่โด่งดังที่สุดครับเมื่อนักดาราศาสตร์ย้อนตรวจภาพถ่ายเก่าจากกล้องฮับเบิลพบว่าดาวต้นกำเนิดคือดาวฤกษ์ยักษ์ใหญ่สีเหลืองซึ่งสร้างความฉงนแก่ผู้เชี่ยวชาญทางดาราศาสตร์เพราะโดยปกติแล้วดาวที่จะระเบิดเป็นซูเปอร์โนวาได้มักอยู่ในระยะดาวยักษ์ใหญ่สีแดงหรือสีน้ำเงินเท่านั้นทีมวิจัยสันนิษฐานว่าดาวสีเหลืองดวงนี้อาจจะมีดาวคู่เป็นดาวสีน้ำเงินที่ร้อนกว่าคอยแย่งชิงมวลสารไปจนทำให้ดาวสีเหลืองเสียสมดุลและชิงระเบิดก่อนเวลาอันควรการค้นพบนี้จึงกลายเป็นหลักฐานสำคัญที่ช่วยขยายความเข้าใจเรื่องจุดจบของดาวฤกษ์ในระบบดาวคู่ได้ดียิ่งขึ้นแบบจำลองคอมพิวเตอร์และการศึกษาทางดาราศาสตร์เผยให้เห็นรายละเอียดของการเต้นรำในอวกาศระหว่างกาแล็กซีน้ำวน M51 และกาแล็กซีคู่หู NGC 5195โดยระบุว่าโครงสร้างที่เห็นในปัจจุบันนั้นเกิดจากการพุ่งทะลุจานกาแล็กซีถึง2ครั้งครั้งแรกเกิดขึ้นเมื่อ 500-600 ล้านปีก่อนโดย NGC 5195พุ่งจากด้านหลังทะลุผ่านจานกาแล็กซีหลักออกมาทางด้านหน้าและครั้งที่2เมื่อ 50-100 ล้านปีก่อนหลังจากโคจรวนกลับมามันได้พุ่งทะลุจานของ M51 อีกครั้งจนมาอยู่ในตำแหน่งปัจจุบันที่วางตัวเยื้องอยู่ด้านหลังของปลายแขนก้นหอยข้างหนึ่งหลักฐานสำคัญที่สนับสนุนทฤษฎีการพุ่งทะลุ2ครั้งนี้คือโครงสร้างเศษซากดาวและก๊าซนอร์ทเวสต์พลูมที่ยืดออกไปไกลถึง 140,000 ปีแสงจากใจกลางกาแล็กซีซึ่งเกิดจากแรงดึงดูดมหาศาลระหว่างการปะทะโดยการศึกษาในปี 2015 พบว่าแบบจำลองการปะทะเพียงครั้งเดียวนั้นไม่สามารถอธิบายการเกิดหางหรือโครงสร้างขนนกทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือได้แต่แบบจำลองการปะทะหลายครั้งสามารถสร้างโครงสร้างที่สอดคล้องกับภาพจริงได้อย่างแม่นยำจนสร้างโครงสร้างกาแล็กซีน้ำวนออกมาได้เหมือนของจริง
ผลิตภัณฑ์นี้มีส่วนผสมของ CBD และน้ำมัน MCT ซึ่งทำงานร่วมกันเพื่อช่วยบรรเทาอาการปวดเมื่อยเรื้อรังครับ CBD Daily Oil สามารถใช้ได้ทั้งในเวลากลางวันเพื่อช่วยเพิ่มสมาธิในการทำงานและในเวลากลางคืนเพื่อช่วยให้ผ่อนคลายก่อนนอน 1-2 ชั่วโมงครับจากเสียงผู้ใช้ที่ต้องนั่งทำงานเป็นเวลานานพบว่าเมื่อใช้ผลิตภัณฑ์อย่างต่อเนื่องอาการปวดหลังนั้นลดลงอย่างเห็นได้ชัดครับคิดว่า CBD มีประโยชน์ในด้านอื่นๆอีกอย่างไรลองคอมเมนต์มาคุยกันได้ครับ